ดยังสวัสดีครับท่านผู้ชมขณะนี้รายการทีนท้องของเราได้ก้าวมาถึงทะเลทรายที่ชื่อว่าพาล์มสปริงนะครับที่นี่นะครับก็เคยเป็นที่อยู่ของชาวอินเดียนแดงเผ่าคาฮูล่านะครับถามว่าเขาเคยอยู่ที่นี่มาแล้วเขามีอาชีพอะไรกันคำตอบก็คือเขาก็เก็บผลหมากรากไม้อย่างที่เห็นในอนุสาวรีย์ชาวอินเดียนแดงนี้นะครับคุณป้าคนนี้นะครับชื่อคุณป้าสมหญิงคุณป้าสมหญิงเก็บเกาลัดมาเพื่อที่จะเอาไปทอดแล้วก็ขายที่ตลาดสดตอนเที่ยงคืนนะครับส่วนคุณป้าคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนมีการศึกษาทำไมรู้ไหมครับเขารู้จักใช้หัวครับเขาไม่ได้ใช้แรงงานอย่างเดียวเขาใช้หัวด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเดินไฮกิ้งที่พาล์มแคนยอนแล้วจากนั้นก็จะขึ้นรถกระเช้าขึ้นไปบนภูเขาชื่อภูเขาซานทาซิงโตซานทาซิงโตนะครับออกเสียงไม่ค่อยถูกเหมือนกันเดี๋ยวจะไปถามชาวโลคอลที่นี่ว่าต้องออกเสียงยังไงแล้วจะนำสารคดีดีๆมาฝากท่านผู้ชมรับรองว่าสาระเข้มข้นดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอนครับสวัสดีครับคัดทำไงถึงจะหยุดก็กดปุ่มเดิมท่านผู้ชมเมื่อกี้มีข้อผิดพลาดเล็กน้อยที่บอกว่าเป็นเผ่าคาฮูล่านั้นไม่จริงนะครับเผ่าคาฮูล่าเคยอยู่ที่ปาล์มสปริงก็จริงแต่ว่าคุณป้าสมหญิงคนนี้นะครับเขาเป็นชาวเผ่าอากวาคาเลียนเต้นะครับเขาเขียนไว้ที่ป้ายนะครับแล้วก็คุณป้าสมหญิงเนี่ยมีชื่อในทางอินเดียนนะครับก็คือด็อกไฮนะครับแต่ว่าคนไทยเรียกเขาว่าสมหญิงก็ขออภัยในความผิดพลาดเราจะแก้ไขทุกข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับที่เราทราบแต่เราอาจจะไม่ทราบแค่นี้แหละครับคัดสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันเสาร์เรามาที่วันอาทิตย์แล้วค่ะวันอาทิตย์แล้วเหรอโอเควันอาทิตย์นะครับเราก็มาที่ Palm Spring Aerial Tramway นะครับนั่นคือเป็นสถานีรถกระเช้าที่จะนำเราขึ้นสู่ยอดเขาความสูงเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าตรงเนี้ยก็สูงจากเมืองมา 2,643 ฟุตแล้วนะครับรถกระเช้าที่เราจะขึ้นไปนั้นหน้าตาเป็นยังไงยังไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าเมื่อปี 2000 นะครับ13 ปีที่แล้วเขาได้เรโนเวทใหม่เปลี่ยนรถกระเช้าใหม่แล้วเขาก็เอารถกระเช้าเดิมนะครับที่ใช้มาตั้งแต่ปี 1963 นะครับมาวางไว้ให้เราได้เห็นได้ชมกันตรงนี้นี่เป็นหนึ่งในสองรถกระเช้าที่เคยใช้งานมาก่อนจริงๆนะครับเราเข้าไปตรงนี้เป็นประตูเข้าไปแล้วก็พอเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ได้มีที่นั่งแต่อย่างใดต้องยืนเกาะเสากันต้องยืนเกาะเสาแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะครับรถมันไม่ได้อยู่เฉยๆแต่ว่ามันหมุนไปเรื่อยๆดังนั้นขึ้นไปเนี่ยเกาะอยู่ริมหน้าต่างไม่ว่าหน้าต่างไหนเราได้เห็นวิวรอบภูเขาแน่นอนครับวันนี้ไม่มีมุกอะไรบอกความจริงอย่างเดียวเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแล้วเราจะถ่ายทำสารคดีมาให้ท่านผู้ชมกันใหม่สวัสดีครับครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดชมวิวของแทรมนะครับที่ด้านล่างถ้ามองไปเราก็จะเห็นมวลมหาประชาชนเพิ่งเข้าไปในรถแทรมแล้วประตูรถแทรมเพิ่งจะปิดลงแล้วอีกสักพักหนึ่งแทรมเนี้ยก็จะเคลื่อนที่ไปตามสายเคเบิลนะครับนั่นไงครับกำลังไปอยู่พอดีเลยในระหว่างนี้นะครับที่แทรมกำลังเคลื่อนที่ออกจากสถานีเราก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับราคาค่าตั๋วเท่าไหร่ครับประมาณ23.95 เอ๊ะเมื่อกี้เสียงใครเสียงพิธีกรผู้ช่วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าพิธีกรผู้ช่วยนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับไม่โฟกัสเลยสวัสดีค่ะเห็นอยู่นี้นะครับก็ชื่อว่าจอห์นสันฟอลเราได้ไฮค์มาจากสถานีของแทรมนะครับมาถึงที่นี่ระยะทางทั้งหมดประมาณ29เท่านั้นเองนะครับมีแรดเทอร์สเน็กนอนเฝ้าอยู่ในป้ายอันตรายมากอย่าเข้าไปใกล้ครับ
อีก10 นาทีก็จะถึงเวลาที่แทรมของเราจะออกเดินทางแล้วนะครับ ดังนั้นพวกเราก็จะไปเข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นแทรมกันครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วถึงข้างบนของ Mount San Jacinto นะครับความสูงข้างบนนี้ 8,516 ฟีตนะครับ จากนี้เราก็จะเดินผ่านทางนี้ลงไปที่ Ranger Station ชื่อว่า Long Valley Ranger Station เพื่อที่จะไปเดินไฮค์เทรลชื่อว่า Long Valley Loop นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวชมด้วยกัน ตอนนี้คัดก่อนครับเก็บน้อยนะครับเกี่ยวกับการก่อสร้างสถานีแทรมนะครับ เมื่อตอนสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เขาก่อสร้างมันไม่มีถนนขึ้นมาข้างบนนี้เลย ดังนั้นสิ่งอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับเขาจะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ขนส่งขึ้นมาแล้วก็มาดรอปไว้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นทำเป็นทาวเวอร์ต่างๆทั้งหมด7ทาวเวอร์นะครับแล้วก็ขึงเคเบิลขึ้นมาแล้วก็ถึงจะเอาแทรมขึ้นมาได้ แล้วสิ่งที่เจ๋งที่สุดสำหรับทั้งหมดนี้ก็คือว่าไม่ใช้ภาษีของประชาชนเลยสักบาทหนึ่งเป็นบริษัทเอกชนลงทุนทำขึ้นมาแล้วก็รับสัมปทานเก็บค่าเดินทางนะครับครั้งละ24 เหรียญเนี่ยแหละครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเราก็เดินลงมาเรากำลังจะเดินไปที่ Long Valley Ranger Station นะครับระหว่างทางเดินเนี่ยเราก็พบกับป้ายเพื่อที่บอกเราว่าเราไม่ควรจะ do not feed the wildlife ก็หมายถึงว่าดูจากป้ายนะครับก็คงแปลว่าอย่าเอาบุหรี่ให้สัตว์ป่าสูบมันไม่ดีต่อสุขภาพเขานะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อ Long Valley Ranger Station แล้วนะครับมาถึงที่เนี่ยก่อนที่จะเดินทางต่อไปได้เราก็จะต้องกรอก Wilderness Permit นะครับกับหัวกระผางอยู่ตรงนี้แต่ว่าเวลาเราเขียนเราก็ฉีกออกมาแล้วก็พลิกให้มันถูกหัวถูกหางได้ไม่จำเป็นต้องเขียนกับหัวกระผางได้อย่างใดแล้วก็กรอกไปใบสีฟ้าแล้วมันจะ copy ไปที่ใบสีขาวใบสีขาวเราเก็บเอาไว้ใบสีฟ้าเราใส่เข้าไปในนี้เพื่อที่ว่าเขาจะได้รู้ว่าเราชื่อเสียงแรงนามว่ายังไงที่อยู่อะไรแล้วก็มากันกี่คนแล้วก็จะไปที่ไหนเขาจะได้ตามไปเก็บซากของเราได้แล้วก็จะได้รู้ว่าจะส่งซากของเราไปไว้ที่ไหนนะครับพูดจาไม่เป็นมงคลเลยแล้วนอกจากนั้นเขาก็จะมีข้อความบอกว่าเราจะอย่าก่อกองไฟนะอย่าเอาหมามานะแล้วก็ เอาหมีมาได้ไหม pack all trash นะครับเขาไม่ได้เขียนถึงหมีดังนั้นเราเอาหมีมาด้วยนะครับขาดจะเดินมาได้ครึ่งไมล์นะครับเราก็มาถึงจังชั่นที่หนึ่งนะครับกล้องลองมองไปทางนั้นครับเราต้องเลี้ยวซ้ายมาเพราะว่าถ้าตรงไปเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปทางนี้เนี่ยทางก็จะโรยไปด้วยเกล็ดหิมะนะครับไปอีกประมาณ3 ไมล์มั้งนะครับก็จะวนลูปกลับไปที่ Ranger Station เหมือนเดิมนะครับอันนี้เนี่ยน้องภูเขามีนิทานมาเล่าให้ฟังบอกว่าวันหนึ่งนะเขาเดินไปตามทางแล้วก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งมาเห็นเขาเด็กๆเขาไม่ค่อยรู้หรอกครับว่าสัตว์อะไรเป็นสัตว์อะไรเห็นเขาเดินตัวกลมๆก็บอกว่าเอ้ยคุณแม่ดูนั่นสิหมูอ้วนพีแม่ก็บอกไม่ใช่ลูกนี่มันหมีอ้วนภูน้องภูเขาก็เลยได้ชื่อเป็นหมีภูตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมามันมาจากหมูอ้วนพีหมีอ้วนภูนั่นเองครับม้าก็จะเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้ามองไปจะเห็นว่ามีรอยเท้าหมีหรือหมาก็ไม่ทราบนะครับได้เดินมาเล่นตรงนี้แล้วเราก็จะลองไปสำรวจดูว่าหิมะเป็นโรคไหมนะครับลองสำรวจดูเลยว่าแข็งโอ้ยเย็นด้วยสโนว์แองเจิลไม่สำเร็จครับแข็งมากแล้วก็เย็นมากเลยครับอย่าทำนะครับเด็กๆอย่าทำตามนะครับนี่เราก็มาถึงทางแยกของ Round Valley Loop แล้วนะครับทางแยกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแวบไปทางนี้นะครับอีก 0.3 ไมล์มันก็จะเป็นจุดชมวิวแล้วก็ Ranger Station ชื่อว่า Round Valley นะครับแล้วก็เป็นทางที่เดินต่อไปได้ยัง Wellman Divide นะครับซึ่งเราคงยังไม่ไปถึง Wellman Divide แต่เราจะไป 0.3 ไมล์นี่นะครับไปดูวิวว่าจะสวยขนาดไหนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับวันนี้เรามาเดินบนหิมะกันเราก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ต่างๆเพื่อความปลอดภัยให้พร้อมนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือรองเท้าที่จะต้องทำให้เราอุ่นแล้วก็มี traction ดีๆใส่แล้วสบายใส่แล้วไม่หนาวนะครับแล้วก็ไม่ลื่นบนหิมะรองเท้าที่ผมขอเสนอท่านผู้ชมในวันนี้ก็คือรองเท้าที่ผมใส่นะครับ
ไม่เลยครับครอกนั่นเองนะครับ แต่ว่าข้างในครอกมีอะไรครับ มีถุงเท้าขนสัตว์นะครับวูลซ็อกยี่ห้ออะไรจำไม่ได้แล้วแต่เนี่ยซื้อมาจากร้านพัทกลเนี่ยราคาคู่เลย$27ครับราคาแพงเท่าคอกเลยครับคอกก็$27เหมือนกันส่วนพิธีกรผู้ช่วยคุณนกปิยธิดาของเรานะครับ ใส่รองเท้าอะไรคะ ใส่ ASIC ค่ะ รองเท้าวิ่ง มา ASIC Kayano 19 ครับผมต่อหน่อย ค่ะ รองเท้าเอซิกเนี่ยนะครับมันก็มีวิวัฒนาการมานาน แล้วก็มีประวัติมานานนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยนักวิ่งคนหนึ่งเขาแบบว่าหัดวิ่งทุกวันเลยนะครับมาฝึกวิ่งทุกวันเลยใส่รองเท้าเอซิกมาวิ่งทุกวันเลยเขาวิ่งแบบว่าขยันขันแข็งมากหนวดเขาไม่เคยโกนนะครับ ตื่นเช้ามาก็ไปวิ่งเลยครับ หน้าตาเป็นโจรมากเลยครั้งหนึ่งวิ่งผ่านสถานีตำรวจเห็นไอ้คนนี้มันวิ่งไปหน้าตาเหมือนโจรเฮ้ยมันวิ่งหนีตำรวจทำไมวะก็เลยวิ่งตามตำรวจก็เลยวิ่งตามไปจับมาได้ก็บอกว่าเฮ้ยคุณวิ่งหนีตำรวจทำไมนักวิ่งคนนี้ก็ตอบว่าคุณนำมาจับผมทำไมผมทำผิดอะไรตำรวจก็บอกว่าอ้าวไม่รู้เหรอเห็นวิ่งหนีนึกว่าแกขายยาบ้าไอ้นักวิ่งคนนี้ก็เลยตอบว่าค้ายาอะไร no นะครับ ระหว่างนั้น CEO ของบริษัทเอซิกอยู่ที่สถานีตำรวจพอดีตอนนั้นไปฟ้องคดีตบตีกับภรรยาเล็กน้อยได้ยินดังนั้นเข้าก็เลยได้ไอเดียว่าอ๋อรุ่นต่อไปรองเท้าของเราจะตั้งชื่อว่ารองเท้าเอซิกคายาโนนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์บอกว่าถ้าเราจะค้ายาต้องมาใส่รองเท้าคู่นี้ถึงจะสามารถหนีตำรวจได้แต่ถ้าตำรวจจับได้ก็ต้องตอบว่าค้ายาโนจบเกียรติประวัติศาสตร์ของเราในวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปที่ Round Valley Ranger Station ครับเราก็เดินมาถึง Long Valley Ranger Station แล้วนะครับจะเห็นว่า Ranger Station อยู่ตรงนี้สวยงามมากแต่ว่าไม่มีใครอยู่เลยนะครับตอนนี้ซีซั่นนี้เขาไม่มี Ranger อยู่ครับแต่ว่าตรงเมื่อกี้เนี่ยตรงมีป้ายบอกว่าความสูงตรงนี้คือ 9,100 ฟีตแล้วก็ยังมีน้ำไหลออกมาให้สำหรับใช้ดื่มใช้กินใช้ล้างไม้ล้างมือได้ด้วยนะครับไม่เราก็จะกลับไปถึง Ranger Station ที่เราเริ่มต้นเดินกันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะเสร็จสิ้นการเดินทางวันนี้ผมขอนำเสนออุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้แต่ว่าไม่ได้เอามาใช้เป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยเพื่อความสบายใจของไฮเกอร์ทั้งหลายแหละนะครับก่อนนี้ก็จะถูกซ่อนไว้ในกระเป๋าขอเชิญเข้ามาดอมเลยครับมันจะอยู่ลึกหน่อยนะครับ ในกระเป๋ามีอะไรบ้าง ก คะ ระเป๋ามีอะไรบ้างอันนี้ก็หมวกนะครับเพราะตอนเนี้ยแดดออกเห็นไหมก็จะได้บังแดดได้แต่เนื่องจากอยากจะเห็นหน้าท่านผู้ชมชัดๆก็จะถอดหมวกก่อนนะครับอันนี้ก็คือกางเกงอีกชั้นหนึ่งครับไว้ใส่กันลมได้เห็นบางๆอย่างนี้แต่มันอุ่นนะครับส่วนอันนี้ก็คือแจ็คเก็ตอุ่นชิบหาย อุ่นเกินใส่แล้วร้อนเลยเดินไม่ไหวก็เลยเอามายัดกระเป๋าไว้ถ่วงน้ำหนักเท่านั้นเองเมื่อตอนที่แล้วมีเหตุการณ์ขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับแล้วตอนนี้ต่อไปเนี่ยมีภูก็จะมาช่วยคุณพี่ม็อกใช่ไหมในการบอกท่านผู้ชมว่าในกระเป๋าใบนี้มีอะไรบ้างนะครับใน ตอนที่แล้วเนี่ยก็พบว่ามีเสื้อกันหนาวนะครับมีกางเกงกันลมครับแล้วก็มีหมวกอันนี้ก็คือเล่นเทเลไม่ได้ใช้เลยฮะเดี๋ยวต้องหาเรื่องใช้หน่อยละเสียดายอุตส่าห์แบกขึ้นมาหนักมากเลยนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ emergency ที่เตรียมไว้นะครับก็คืออันนี้นี่เองไม่ใช่อันนี้นะฮะไม่ใช่ของจริงมันอยู่ไหนวะของจริงหายแล้วของจริงคืออันนี้นะครับกล้องซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับไม่โฟกัสเลยกล้องโฟกัสหน่อยนะครับอันนี้ก็คือชื่อว่า
PLB คือ Personal Locator Beacon นะครับจะเห็นว่าการทำงานของมัน simple มากไม่มีปุ่มอะไรเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการให้เรากดนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆแล้วก็เอาเสาอากาศออกมาปุ๊บปุ๊บแล้วก็วุบอย่างนี้นะครับพอตั้งเสาอากาศเรียบร้อยแล้วเราก็ถึงจะเห็นปุ่มนี้เป็นปุ่ม test แล้วปุ่มนี้เป็นปุ่ม switch นะครับต้องกดค้างไว้1 วินาทีและหลังจากนั้นเครื่องนี้จะส่งสัญญาณต่อเนื่องไปยังดาวเทียมต่างๆนะครับแจ้งตำแหน่งของเราโดยใช้ระบบทั้งระบบวิทยุ triangulation นะครับแล้วก็ระบบ GPS แจ้งตำแหน่งของเราให้กับ Search and Rescue ได้ทราบแล้วเขาก็จะมาช่วยเรานะครับคราวนี้การส่งสัญญาณของมันก็สามารถส่งสัญญาณต่อเนื่องได้ไม่ต่ำกว่า24 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วแบตเตอรี่หมดเลยดังนั้นเนี่ยก็อย่าใช้ยกเว้นว่าตกอยู่ในอันตรายที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้จริงๆนะครับส่วนไอ้2 สิ่งเมื่อกี้นี้ก็เป็น emergency supply เหมือนกันนะครับเผื่อว่าจำเป็นต้องใช้มันก็จะทำให้ชีวิตเราสามารถ hiking ได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็คุณภาพชีวิตดีขึ้นมากนะครับไม่อย่างนั้นก็จะต้องเป็นแบบมีภูเลยนะครับ ไม่มีอะไรใส่เลย แค่นี้นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันจันทร์ที่ 23 ธันวาคมใช่ไหมค่ะใช่วันจันทร์ครับเราก็มาเที่ยวที่ Indian Canyon นะครับซึ่งเป็น hiking trail ที่ maintain โดยชาว native อเมริกันนะครับตอนนี้ทางก็แคบลงเรื่อยๆนะครับโอ้ยเราเข้าทางมาแล้วครับว้าวรอดมาได้นะครับค่าเข้าก็คนละ$9แต่ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยเขาลดให้เหลือคนละ$7นะครับเขาคิดค่าเข้าต่อคนไม่ได้คิดต่อคันนะครับดังนั้นเนี่ยใครจะไปมุดในทังก็ไปมุดได้ผมไม่ได้พูดไม่ได้แนะนำเลยแต่เราจะทำคำหน้าเกิดไว้เฉยๆเฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นดิวัดตัวเองหมดมาอยู่ที่ parking lot แล้วนะครับแล้วก็มาเยี่ยมเยียนห้องน้ำครับพร้อมกับรถสูบซ่วมอันถูกสุขลักษณะนะครับมีกลิ่นเล็กน้อยพอจะให้รู้ว่ามันเป็นรถสูบซ่วมแต่ว่าไม่ได้แย่เกินไปแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามเราไม่สนใจซ่วมตรงนี้หรอกครับเราไปไฮค์กันเลยดีกว่าแต่ก่อนที่จะไปที่เมนเทรลนะครับเราก็มาแวะเที่ยวเทรลเล็กๆชื่อว่า West Fork Falls นะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันดูที่ว่าน้ำตกตรงนี้มันจะน่าสนใจแค่ไหนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาลาบกับข้าวเหนียวมาด้วยก็จะได้กินลาบข้าวเหนียวน้ำตกกันครับสวัสดีครับหลังจากเดินมาได้ไม่ถึง5 นาทีนะครับเราก็มาถึงกับน้ำตกสุดสวยนะครับตรงนี้ไม่มีคนอื่นอยู่เลยนะครับมีแต่พวกเราคาดว่าคนส่วนใหญ่คงจะไปไฮค์ที่เมนเทรลกันนะครับส่วนเทรลย่อยอันนี้ครับสั้นๆง่ายๆแถมมีน้ำตกสวยๆด้วยกลับไม่มีคนมาเลยครับดูสิน้ำตกตู้ซ่าเย็นน้ำเย็นนะครับเมื่อกี้ลองเดินไปดูแล้วแต่ว่าไม่ได้ถึงกับหนาวมากเหมาะกับไปเดินไฮค์ที่เทรลหลักให้เหนื่อยแล้วเดี๋ยวก็มาลงเล่นน้ำตกตรงนี้นะครับไม่เห็นว่าเขามีป้ายว่าจะห้ามเล่นน้ำแต่อย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าคุณตากล้องจะลองไปทางนู้นนะครับจะเห็นป้ายด้วยป้ายหนึ่งเขาบอกว่าตรงนี้เป็นสุดทางแล้วอย่าเดินต่อแล้วก็ล็อกคาร์บิ้งก็คืออย่าปีนก้อนหินเล่นนะครับดังนั้นก็คิดว่าถ้าเกิดเราจะแค่มาเล่นน้ำตกให้ตัวสดชื่นก็คงไม่ได้เป็นการผิดกฎแต่อย่างใดสวัสดีครับคือจุดเริ่มต้นของ Palm Canyon Trail นะครับวันนี้เราจะเดินกันลูป3 ไมล์นะครับถ้ามองลงไปที่วาลเล่ข้างล่างนี่นะครับก็จะเห็น California Palm Tree ซึ่งเป็นที่นี่เป็น Oasis ของ California Fan Palm Tree ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับเมื่อกี้เลนเจอร์เขาบอกผมมาแล้วก็เขาบอกว่าให้เดินซิกแซกลงไปนะครับข้างล่างแล้วก็จะมีทางเดินอยู่ข้างล่างท่ามกลางต้นปาล์มที่สวยงามไปประมาณ1 ไมล์ก็จะถึงจังชันและให้ไปเทรลที่ชื่อว่า Victor Trail จะพาเราขึ้นไปบนยอดเขาข้างบนนั้นเห็นไหมครับมีคนเดินเป็นมดอยู่ข้างบนเยอะแยะเลยคงจะแดดร้อนน่าดูแต่ไม่เป็นไรครับเราสามารถจะเดินตาม Victor Trail ไปเรื่อยๆแล้วเขาก็บอกว่ามันจะอ้อมเขาไปอีกข้างหนึ่งก่อนที่จะลงเนี่ยก็จะมองเห็นทะเลทรายอยู่ข้างล่างเป็นวิวสวยงามมากพอลงไปแล้วก็จะมีทางชี้กลับมาให้กลับมาที่ Trading Post ซึ่งก็คือร้านขายขนมตรงนี้นะครับ
อ่า ครับถึงแม้ว่าเมื่อกี้ตอนต้นเทรลนะครับแดดจะร้อนมากๆแต่เดินลงมาแป๊บเดียวมาถึงแคนยอนข้างล่างนะครับก็ร่มเย็นสบายเต็มไปด้วยต้นปาล์มให้ลมเงากับเรามากมายนะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าพิธีกรผู้ช่วยของเราไปไหนผมก็หาไม่เจอเหมือนกันครับว่าเอ๊ะเขาหายไปไหนนะสงสัยจะไปแอบนอนพักผ่อนอยู่ที่ไหนแล้วนะครับอ้าวอยู่นี่เองนะครับก็อยู่ในอิกาลูนี่เองนะครับอิกาลูของชาวอินเดียนแดงไม่ได้ทำด้วยน้ำแข็งแต่ว่าทำด้วย ต้นปาล์ม ทำด้วยต้นปาล์มครับช่วยพาชมข้างในหน่อยได้ไหมครับบุกห้องนอนดารานะครับ ด้านในนะคะ เดี๋ยวพี่จะซูมเข้าไปหรืออะไรที่อย่างหรือเปล่า ไม่ค่ะ ด้านในก็บุด้วยใบปาล์มนะคะ แต่เหมือนจะทำโครงด้วยเหล็ก เอ๊ะ ยังไงอาจจะเป็นไม้แข็งๆนะคะ ตามนี้ที่เห็น ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะ ใช่ ครับ แล้วเอาใบปาล์มมาผูกติดๆกันนะคะ กันลมกันแดดได้ แต่อาจจะกันฝนไม่ได้ นี่นะคะ ถ้าเกิดให้เหนื่อยๆเราก็มานอนพักที่นี่ได้ครับ ร่มเย็นเป็นสุขมากเลยค่ะ ครับ ตอนนี้เราก็จะเดินต่อไปที่วิกเตอร์เทรลแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้เดินมาได้ประมาณ1/4 ไมล์นะครับแล้วก็มาถึงที่ลึกลับแห่งหนึ่งนะครับ มีรั้วกั้นตรงนี้ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น มองลงไปนะครับ จะเห็นลมปุดขึ้นมานะครับ เพื่อหาคำตอบนะครับ เราก็จะลองแหย่เท้าลงไป โอ้โห มันคือบ่อน้ำร้อนนั่นเองครับ บ่อน้ำพุร้อน ทางโอเอซิสเลยนะคะ อย่างนี้นี่เองที่เขาเรียกโอเอซิสมันมีน้ำพุโผล่ขึ้นมาเพื่อหล่อเลี้ยงต้นปาล์มเหล่านี้นะครับ ให้มีชีวิตอยู่ได้ แล้วตรงนี้ก็เป็นน้ำพุที่วิเศษมาก เพราะว่ามันร้อนนะครับ เขาไม่เห็นมีป้ายว่าห้ามแช่หรือว่าอะไร ดังนั้นถ้าเกิดว่าวันไหนหนาวๆก็มานอนแช่น้ำอุ่นตรงนี้ก็คงได้ถือว่าเป็นจากุซซี่นะครับ แต่ว่าวันนี้อากาศร้อนไม่เอาน้ำร้อนแล้วครับ เราไปแช่น้ำตกกันดีกว่า ภูเขาแดงๆที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ มองผ่านๆอาจจะนึกว่าไฮอยู่ที่เลดล็อกที่ซันตาบาร์บาร่าของเรานี่เองนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความแตกต่างอยู่ที่ตรงที่ว่าที่เลดล็อกนะครับที่ซันตาบาร์บาร่าจะมีพืชขึ้นอยู่ก็คือยักษ์ข่านะครับ ส่วนอันเนี้ยจะมีตะวองเพชรอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ตัวป้อมๆนะครับน้ำแหลมๆสีแดงๆนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันเล็กมาก แล้วมันก็จะทำตัวกลืนไปกับก้อนหินนะครับ โอ้ นี่ค่ะเห็นแล้ว ถ้าจะเกิดมองไปตรงนั้นจะเห็น2 หน่อนะครับ ค่ะ โดเดขึ้นมา ถ้าเกิดว่าไฮเกอร์คนไหนต้องเดินออกนอกเส้นทาง แล้วไต่เขาลงมานะครับ ตรงหน้าผา ก็นอกจากจะต้องระวังตกแล้ว อาจจะต้องระวังมาชนกับต้นแคคตัสพวกนี้ด้วยนะครับ โอเค ยังไม่จบ ถ้ามองมาทางนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าต้นปาล์มมากมายเหล่านี้นะครับ หลังจากที่ใบมันทำหน้าที่สังเคราะห์แสงเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าผมมืดนิดนึง พอมันเหี่ยวมันก็จะห้อยลงมาอย่างนั้นนะครับ แล้วมันก็จะตกลงมาอยู่ข้างล่าง ค่ะ ไม่ทราบว่าเขาไปดึงมาหรือว่ามันตกลงมาเองนะครับ อันนี้คาดว่าเขาคงกองเอาไว้เพื่อเอาไว้ทำอะไรนะ อิกาลู อิกกะลูครับ โอเค หลังจากเดินมา1 ไมล์นะครับแล้วก็มาถึงจังชันนะครับที่แยกจากเทรลหลักก็คือปาล์มแคนยอนเทรลไปทางนี้นะครับ แล้วก็อีกเทรลหนึ่งก็คือวิกเตอร์เทรลซึ่งจะเดินซิกแซกขึ้นภูเขาไปทางโน้นนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าปาล์มแคนยอนเทรลที่เราเดินผ่านมานั้น มันร่มรื่นสบายมากนะครับ แต่ว่าเทรลที่เราจะเดินต่อไปเนี่ยวิกเตอร์เทรลเนี่ยครับไม่มีร่มเงาเลยนะครับแดดจัดมากดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องใส่หมวกให้ดีทาครีมกันแดดให้ดีนะครับ หรือที่ดีกว่านั้นนะครับก็คือสิ่งนี้ครับ นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะทดลองไฮขึ้นเขาโดยกางร่มนะครับครับเราก็เดินมาถึงต้นแคคตัสเบบีแคคตัสตัวนี้นะครับคาดว่าคงจะชื่อมิสเตอร์วิกเตอร์นะครับเทรลนี้ก็เลยชื่อว่าวิกเตอร์เทรลเมื่อกี้เดินมานะครับจะบอกว่าทรายเข้าไปในรองเท้าของผมโอ้ยแล้วเจ็บนะครับทรายที่นี่ไม่เหมือนทรายที่ทะเลคือเข้าไปแล้วมันไม่นุ่มมันเจ็บนะครับเมื่อกี้น่ะเข้าไปทรายเข้าไปนิดนึงแล้วผมเหยียบไปมันตะโกนเลยสัตว์คือมันเป็นทรายหยาบนะครับมันก็เลยเจ็บ โอ้ ครับ
อ้าวกล้องชมวิวหน่อยครับทางที่เราจะเดินต่อไป สวยมากเลยค่ะ มองไปเห็นภูเขาซานฮาซิงโตเมาเทนที่เราขึ้นไปเดินเมื่อวานนะครับ ไม่น่าเชื่อตรงนี้ร้อนอิหมายข้างบนนะครับ หนาวมาก ปคลุม อาจจะมองไม่เห็นหิมะตรงนี้ แต่ว่าขึ้นไปก็จะเห็นหิมะอยู่ตามพื้นมากมายนะครับ ค่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ขณะนี้เราก็เดินมาเหลืออีกแค่ 0.7 ไมล์ก็จะกลับไปถึง Trading Post แล้วนะครับ ท่านผู้ชมเห็นหน้าผมไหมครับ มันมืดๆไหม ลมเด่นมากค่ะ นี่นะครับแคคทัสคนนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมเดินทางนะครับกางร่มให้เขาหน่อย แต่เมื่อยพอแล้ว เรามาดูกันว่า สิ่งของที่แบกมาเพื่อความปลอดภัยในวันนี้นั้นนะครับ มีอะไรบ้างเราก็จะเทกระจาดโชว์กันตรงไหนดีคะตรงนั้นดีไหมครับดีค่ะโอเคค่ะแสงเยอะอันดับแรกเลยนะครับสิ่งสำคัญที่สุด ก็คือน้ำอันนี้คือน้ำเย็นเจี๊ยบนะครับเดี๋ยวจะดื่มให้ดู ประมาณว่าหิวน้ำอยู่พอดีดื่มเข้าไปลิตรครึ่งแล้วไม่ใช่เหรอคะเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะวันหลังนะแบกมาสัก2-3 ลิตรเอามาขายลิตรละ$20ก็มีคนซื้อนี่ก็คือถุงขยะครับ อันนี้เสื้อที่ใส่เท่ๆแต่ว่าเท่ไม่ไหวละอันนี้ครับ emergency blanket เห็นร้อนๆอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องติดอยู่ที่นี่ค้างคืนเราก็ต้องมีผ้าห่มนะครับผ้าห่มอันนี้ห่มได้2 คนครับอันนี้ dry sack เผื่อว่าฝนฟ้าตกนะครับเราจะได้เอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆใส่ไว้ในนี้แล้วล็อกไว้ไม่ให้น้ำเข้าได้ส่วนอันนี้ก็คือ PLB เครื่องส่งสัญญาณเรียกขอความช่วยเหลือที่ได้แสดงให้เห็นเมื่อวานนี้แล้วนะครับส่วนอันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกันนะครับคือ headlamp นอกจากจะใช้2 ทางส่องสว่างแล้วยามมืดนะครับก็ยังสามารถใช้เป็นอุปกรณ์เรียกขอความช่วยเหลือได้นอกจากนั้นอันนี้ก็เป็น emergency supply ต่างๆนะครับอุปกรณ์ survival ข้างในนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างถ้าจะนานเห็นว่าเดี๋ยวคัดไปอีกคลิปหนึ่งไหมมันจะยาวไปไหมไม่เป็นไรอันนี้นะครับใส่ซิปล็อกมาเลย2 ชั้นกันน้ำเข้าก็ตรงนี้ก็คือถ่านไว้ใส่ headlamp ใส่ GPS นะครับอันนี้คือเครื่องกรองน้ำครับเอาหลอดเนี่ยเสียบไปกับเครื่องกรองน้ำแล้วก็เอาเครื่องกรองน้ำปลายด้านใหญ่นี่นะครับจิ้มลงไปในคูคลองที่มีน้ำเน่าอยู่นะครับแล้วก็เอาปากคาบหลอดแล้วก็ดูดขึ้นมาน้ำมันก็จะปลอดภัยดื่มได้ไม่เคยลองนะครับเขาบอกว่ารสชาติจะแย่ๆเอาไว้ยามจำเป็นจริงๆค่อยใช้ส่วนอันนี้กล้องเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆมากมายงานประกอบไปด้วยอันนี้คือ fuel tablet fire starter เป็นสิ่งที่สามารถจุดไฟติดได้ถึงแม้ว่าจะเปียกน้ำก็ยังจุดติดได้นะครับอันนี้คือ quarter เอาไว้หยอดเหรียญโทรศัพท์เผื่อว่าต้องโทรเรียกคนมาช่วยเหลือนี่คือเชือกนะครับเชือกแค่นี้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรได้เหมือนกันแต่ก็พกไว้ก่อนนะเท่ๆอันนี้คือ waterproof match ไม่ขีดไฟพวกนี้นะครับจุดไฟติดได้แม้กระทั่งว่าเปียกน้ำแต่ตอนทะเลทรายอย่างนี้เราไม่จุดโชว์ให้ดูนะครับเดี๋ยวไฟไหม้จะแย่กันใหญ่อันนี้คือ bandage นะครับแบบที่เหนียวมากๆอันนี้ครับคือมีดผ่าตัดเผื่อว่าใครถูกลูกปืนยิงเข้าไปจะได้ผ่าเข้าไปแล้วหยิบลูกปืนออกมาได้ไม่ได้พูดเล่นนะครับอันนี้มีดจริงๆส่วนอันนี้ถุงซิปล็อกครับส่วนอันนี้คือเบ็ดตกปลานะครับแล้วก็มีตะขอด้วยอันนี้เป็นทุ่นสำหรับถ่วงให้ตะขอมันจมน้ำเผื่อว่าต้องติดอยู่ในนี้นานๆจะได้ตกปลากินได้อันนี้เป็นอลูมิเนียมฟลอยด์แบบหนาใช้สะท้อนแสงเรียกขอความช่วยเหลือจากเฮลิคอปเตอร์ได้แล้วก็สามารถเอามาพับเป็นหม้อสำหรับจุดไฟต้มน้ำได้ครับครับส่วนเมื่อกี้เห็นwaterproof match ไปแล้วนะครับอันนั้นยังไม่เจ๋งพอเจออันนี้ stormproof match ครับอันนี้ต่อให้ฝนมันตกเทหาลงมาเลยนะครับมันก็จุดไฟติดได้ผมเคยลองแล้วนะครับที่บ้านจุดไฟเสร็จจุ่มลงไปในน้ำมันยังติดไฟใต้น้ำได้ครับส่วนอันนี้คืออะไรมันก็คือที่ใช้สำหรับไม้ขีดไฟนั่นเองครับอันนี้ดักเทปครับเคยใช้มาแล้วใช้พันรองเท้าเวลารองเท้าขาดอันนี้ก็คือปากกานะครับใช้เขียนชื่อเสียงเรียงนามโพสต์อิทครับเอาไว้แปะบอกว่าฉันชื่อเสียงเรียงนามว่าอย่างนี้นะฉันเดินไปทางนี้นะมาช่วยฉันด้วยส่วนอันนี้ก็คือเข็มกลัดสมชายอันนี้คือลวดเอาไว้ทำราวตักผ้าหรือว่าทำที่ดักสัตว์นะครับอันนี้ก็คือควอเตอร์อีกควอเตอร์หนึ่งเผื่อค่าโทรศัพท์ไม่พอนั่นแหละครับก็คือ emergency supply ของเราคาดว่าเราคงจะไม่ต้องใช้มันนะครับแต่ว่าเมื่อถึงยามจำเป็นเมื่อไหร่เรามีใช้ดังนั้นการเดินทางของเราปลอดภัยแน่นอนครับเดี๋ยวก่อนโอเคมิชชั่นนะคะหลังจากที่เราไปไฮค์กันมา3 ไมล์นะคะ
ของอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่าครับอ้าวแล้วเราจะคลายร้อนกันยังไงครับถอดแว่นก่อนไหมสังเกตว่าพิธีกรของเราใช้ใส่ครอกนะครับแล้วก็ใส่กางเกงโคลัมเบียทำให้สามารถเดินลุยน้ำได้พอแล้วเหรอครับ